อันนี้เป็นตัวต่อเนื่องนะครับก็ครั้งที่แล้วเราทำตัว UFO bin มาเนี่ยนะครับด้วยขนาด 4K นะครับไอเดียจริงๆเนี่ยเราต้องการจะสร้างเอฟเฟกต์ของ handheld camera ครับก็คือเป็นเหมือนกับกล้องมือถือที่เราถือแล้วถ่ายแล้วบังเอิญเจอจานบินเฮ้ยแล้วหันมาถ่ายด้วยทีนี้เอฟเฟกต์ในการแพนกล้องอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะทำได้แล้วเราก็ภาพจะไม่เสียคุณภาพคือเราต้องเป็นมีภาพแบ็กกราวด์ที่ใช้เนี่ยเป็นใหญ่จริงนะถ้าไม่เข้าใจนะครับก็ลองดูนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะไอเดียของกล้องเราเนี่ยจะเป็นตัวประมาณแถวเป็น HD ปกตินะอาจารย์สร้างคอมใหม่มาตั้งชื่อว่า Camera Camera นะครับผมเอาไม่เอาชัดดีกว่า Handycam นะฮะโดยขนาดจะเป็นขนาดกว้าง 1280 กับสูงเป็น720พิกเซลนะครับ24เฟรม per second นะครับ15วินาทีกดโอเคนะฮะปิดเข้ามาโดยที่ในนี้ผมจะเอาตัว 4K comp เนี่ยมาใส่นี้ทีหนึ่งชัดเจนนะครับที่ 4K comp ผมกดตัวไม่ใช่อยู่โทษทีเปิดมาให้หมดนะ transform นะทีนี้ไอเดียของการทำแผนนะครับของการทำแผนกล้องนะฮะอาจใช้ตัว position ได้นะบนล่างแผนขึ้นลงแผนซ้ายขวาก็โอเคไม่ผิดแต่ถ้ามีการซูมขึ้นมาเนี่ยมันจะผิดแปลกเช่นถ้าเกิดว่ากล้องคุณทำแผนนี้คุณต้องการจะซูมมาตรงกลางเนี่ยคุณเลือกสเกลเห็นไหมไม่ใช่ละมันสเกลไปหาตัวจุดนี้ฮะซึ่งจุดนี้คือจุด angle point นะฮะดังนั้นundoอุ๊บถ้าคุณแพลนที่จะทำเอฟเฟกต์ของ Handycam plus กับการเทคนิคซูมด้วยแนะนำให้การขยับใช้ตัว angle point ครับตัวนี้คล้ายคลึงกันนะฮะให้เอฟเฟกต์คล้ายคลึงกับตัว position เมื่อสักครู่แต่จุด angle point ไม่เปลี่ยนนะถ้าผมซูมตรงนี้เห็นไหมเข้าตรงกลางนั่นแหละครับนะฮะแนะนำตัวนี้ดีกว่านะโอเคจุดเริ่มต้นของเรานะจุด position จะเป็นตัวเขากำลังส่องกล้องดูตัวพระจันทร์อยู่นะขออนุญาตโอเค anchor point A shift S scale แค่2ตัวนี้พอนะผมขยับตัว anchor point มาแถวนี้กำลังดูพระจันทร์อยู่นะฮะแถวนี้เพิ่มขยับดูตึกทางนี้ถ้าเกิดอย่างนี้คงไม่ดีผมมาปุ๊บแพนมาเลยเราเป็นว่าดูพระจันทร์สักพักดึงดีกว่าก่อนค่อยไปดังนั้นผมจะเลือกคีย์เฟรมทั้งหมดเนี่ยขยับมาแถวนี้เขาจะดูนี่อยู่มาเกือบกับ2 วิแล้วแพนมาข้างมาดูตึกข้างๆนะหน่อยเสร็จแล้วเขาก็แพนกลับมาที่ตำแหน่งข้างบนบังเอิญรู้สึกแปลกๆเลยเจอเฮ้ยพอดีอะไรเงี้ยเฮ้ยจานบินหน้าอะไรเงี้ยตกใจใช่ไหมจานบินเข้ามาตกใจแล้วจึงขยับตามไปเรื่อยๆนะขยับกล้องตามไปเรื่อยๆเป็นแมนนวลนะฮะลองทำไปจะเหมือนเชิงเราค่อยๆแผนกล้องตามเข้าไปเรื่อยๆ
เคณตรงไหนแถวนี้ค่อยขยับกล้องตามมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าณตรงแถวๆนี้เราจะใช้เอฟเฟกต์เหมือนว่าเฮ้ยมันไกลอะมองไม่เห็นนะก็ซูมเข้าไปไม่ใช่ก็อยากใช้แบบเฮ้ยกล้องมันมีฟังก์ชันซูมจะซูมให้ดูเขาบังเอิญกดผิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็วิธีแรกคือผมเริ่มฟิกสเกลนี้ก่อนไม่ให้เปลี่ยนแปลงถัดมาปุ๊บจากขณะนี้ผมเหมือนว่าให้จะซูมอินแต่กลายเป็นเอาท์แทนอะไรอย่างเงี้ยซูมเฮ้ยปุ๊บรู้ตัวทีรีบซูมคืนมาเป็น150อันก็พอยตามมันจะได้อารมณ์นี้ประมาณว่าเฮ้ยซูมเอาปุ๊บรู้ตัวปุ๊บรีบซูมอินด่วนแล้วก็ขยับตามเข้าไปเรื่อยอะไรประมาณนี้นะครับนะไอเดียเราเป็นลักษณะนั้นนะนี่คือเป็นลักษณะที่เราเล่นว่ากล้องแพนและมีซูมด้วยนะมีซูมด้วยลักษณะนั้นค่อยไปดูตึกข้างๆย้อนกลับมาอุ้ยเจอจานบินตาม what the hell is that ไปเรื่อยจะซูมว่าเอ้ยพลาดปุ๊บซูมเข้าไปใกล้ใหม่โอเคอะไรประมาณนี้เอฟเฟกต์เราทำเมื่อสักครู่มีซูมกล้องซูมกับกล้องขยับใช้แผนตามทีนี้เราจะเฟกเอฟเฟกต์ของการใช้มือช่วยในการถ่ายเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามือเขย่านะมือไม่นิ่งการจะเอาเอฟเฟกต์มือไม่นิ่งเนี่ยเราสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่า wiggle ช่วยได้นะครับมาที่เอฟเฟกต์นะฮะผมมาที่ wiggle position วางสายปั๊บถ้าคุณเล่นตรงนี้คุณเห็นว่ามันเริ่มเขย่าละมันไม่นิ่งนี่ไม่นิ่งละตื่นเต้นมือถือตกใจไม่นิ่งนะฮะวิกเกอร์ผมจะใส่สักวิกเกอร์สปีดสัก2โอเคตอน2แต่ช่วงแรกไม่ถึงขนาดนั้นมันจะเริ่ม2แถวช่วงนี้นะผมจะฟิกคีย์เฟรมไว้นะฮะแรกอาจจะเบาๆหน่อยไม่เยอะมากวิกเกิลอาจจะไม่ต้องเอาแค่1นะเมาส์อาจจะแค่25พันช่วงแรกนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากขยับเล็กๆพอเจอนี้ปุ๊บเริ่มขยับเยอะขึ้นหนักขึ้นตอนที่เจอไอ้นี่เจอจานบินเยอะไปผมรู้แต่ช่างมันนะฮะก็ได้ไอเดียเนาะก็อันนี้มีเอฟเฟกต์ละมีขยับละนะฮะมีขยับกล้องละเอฟเฟกต์ถัดมาที่จะเล่นมันคือว่า blur ใช่ไหมพอช่วงมีออโต้โฟกัสเนี่ยกล้องออโต้โฟกัสอะ blur อะใช่ป่ะผมใช้เป็นcamera blur เนาะ camera lens blur โอเคจริง camera lens blur มีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะแต่เราจะเล่นนิดหน่อยนั่นเองแค่ blur แหละง่ายสุดนะฮะที่ตอนแรกสุดมันจะ0คือไม่เบลอใช่ไหมฮะเซตคีย์เฟรมไว้เลยว่าตอนแรกดูนี้อยู่อะไม่มีปัญหาช่วงโฟกัสแรกๆจะค่อยโฟกัสก่อนจะเป็นสักเริ่มมาที่สัก5ดีละที่เราทำตอนแรกปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วพอกลายเป็น10เบลอเยอะขึ้นตัดถอยหน่อยนึงโฟกัสเริ่มถี่ขึ้นกลายเป็น0นะครับจะหมายว่าปุ๊บออโต้โฟกัสเป็น0
คมฮะปุ๊บคมช่วงขยับเนี่ยตัวไหนฮะเบลอตัวนี้โอเคผมเอา Shift A เอา Shift S เอาสเกลออกโอเคแค่เบลออย่างเดียวช่วงนี้ผมฟิกตัวเบลอไม่ให้พอช่วงขยับกล้องมันจะเริ่มออโต้โฟกัสใหม่ผมจะใส่คีย์เฟรมตัวนี้แล้วพออยู่แถวนี้มันจะกลายเป็น5อีกคือเบลอมันแถวนี้5แล้วตรงนี้เป็น0ชัดอีกรอบพอกลับมาเจอตรงนี้ปุ๊บเริ่มออโต้โฟกัสใหม่เป็น10เหมือนเดิมกลับมา5อีกทีนี่5ดิ0ถ้าต้อง0ใช่ไหมแล้วก็ชัดตามเข้ามาเรื่อยๆจนเอาตัวนี้สักรอบไหมปึ๊บ0 10 0มีแบบว่าช่วงโฟกัสหลุดโฟกัสนิดนึงแล้วก็ช่วงที่แบบว่าถอยออกนี่แหละปุ๊บมาตัวเนี้ยมันจะหลุดโฟกัสเลย10ต้องตอนที่ถอยตรงทางนี้เดี๋ยวหน่อยพอซูมนิ่งปุ๊บตรงนี้สักทีหนึ่งเยอะไปบอกว่าช่างว่าไป10แล้วไม่ถึงที่0นะเรียบร้อยประมาณเดี๋ยวลองเช็คสิไงบ้างกด0นะครับ Run Preview โอ้แป๊บนึงก่อนรำคาญเสียงออกไปกด0ทีนึงดูซิว่าไงบ้างผมว่าออโต้โฟกัสชุดหลังเนี้ยช้าไปหน่อยน่าจะเร็วกว่านี้อีกนิดนะโอเคนะครับ overall run preview เรียบร้อยแล้วนะลองดูพร้อมกันว่าสุดท้ายออกมาพอ real time เป็นไงบ้างเล่นมาลูกเล่นมาตัวแรกสั่นเยอะไปจริงๆต้องลดมาหน่อยวิกเกิลต้องไปเช็คที่วิกเกิลโอเคไปเช็คที่วิกเกิลนะครับขออนุญาตไปที่วิกเกิลเยอะไปตอนแรกวิกเกิลเยอะไปตอนแรกจริงๆสูตรเลยก็ได้นะไม่ต้องสั่นก็ได้แล้วค่อยๆเร่งมาเรื่อยๆตอนมานี้อาจจะสั่นเล็กน้อยก็น่าจะสัก5
สักขนาดนี้นะส่วนสุดท้ายที่เราว่าไว้ว่าขึ้นมาเร็วหน่อยก็ดีอันนี้ก็ดีกว่านะฮะคร่าวๆโอเคละเสร็จละของเรานะฮะมีเหมือนกับกล้องขยับแล้วมีเบลอๆแล้วนะฮะพรีวิวมาโอเคแล้วนะครับก็น่าจะเรียบร้อยแล้วละหน้าของเรานะฮะจะลองทำการเรนเดอร์บนวิดีโอมาดูเป็นยังไงบ้างนะฮะตัว Export นะครับผมลอง Export ด้วย Encode ดูนะฮะ Composition Add to Adobe Media Encoder Queue Export วิดีโอของเรามาดูว่าเป็นยังไงนะฮะขั้นแรกสุดคุณต้องเลือกก่อนว่าคุณจะเลือกตัวโปรเจกต์ไหนในการcomposition ไหนในการจะ render ออกมาเช่นผมเลือกตัว Handycam นะตัวนี้มาแล้ว Handycam เห็นไหมฮะได้ออกมาใน Encode 2015นะ by default หรือเปล่าไม่มั่นใจดูว่าตัวนี้อันเก่าผมเคยเลือกไว้นะครับเป็น H264 นะครับ Match Source High Bitrate นะครับเพื่อ quality ที่ดีกว่านะครับผมมาครับ output file ไว้ที่ไหนเลือกได้เช่นผมใช้อยู่ในวิกหนึ่งนี่แหละนะครับ handycam underscore final นะเสร็จแล้วผมก็กด save ปุ๊บทุกอย่างโอเคนะฮะลองเลือกที่โคเดอร์ของ H264 ที่จะมาเปลี่ยนแปลงในนี้เปลี่ยนแปลงได้นะครับจะเปลี่ยนอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันฮะผมว่าทุกอย่างโอเคแล้วอันเนี้ยเราไม่อยากจะแก้อะไรมากก็เรนเดอร์มาเลยแล้วกันกดเรนเดอร์ปุ๊บก็ทำงานออกมานั่นคือตัว Final นะฮะสำเร็จแล้วนะครับก็ลองดูนะครับอยากให้ลองทำดูถึงตัวนี้นะครับจะได้เข้าใจในอะไรหลายๆอย่างนะครับการสร้าง keyframe การใช้เอฟเฟกต์ต่างๆนานานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวีคหน้าครับขอบคุณมากครับ